วัสดีครับตาช่ายมวนดีครับนี่ก็มาหัวเลาะยิ่งปลาคือเก้าแล้วครับอาหารเช้าอาหารเลี้ยงนี่แหละครับย่ำขึ้นเอาครับกลางเว้นกับไปเฮ็ดงานครับผมนั่นเถื่อกับตีมีดตีจอบตีเสียมนี่แหละครับเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานมันนี่ครับมันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมกับขาววิไทยครับลองยิงเบิ่งก่อนตัวแรกครับตัวแรกกับบ่พลาดหรอกครับนี่ผลงานตัวแรกเลยครับมันนี่ตัวแรกแหกม้านได้ก็หาปลากันแหกม้านที่แรกได้ก็คือได้ไปเรื่อยๆครับผมกันเมื่อใดยิ่งพิษตัวแรกแล้วก็เกือบสิยากลับบ้านหมดแล้วครับตัวแรกก็ได้แล้วเดี๋ยวไปลุ้นตัวต่อไปครับผมตบครับก็ตบครับลองเบิ่งอีกก่อนมาอยู่หลุดแต่น้อพี่น้องเอ้ยตบครับนี่ได้อยู่ครับพอพลาดครับตรบกับปลากระตรบหลุ่นมึงตัวนี้มึงครับมาอยู่ไก่ซะเนาะได้อยู่ครับไก่ก็ได้คือเก่าแล้วครับตรบปลากระตรบเนี่ยปลากระสูดครับปลากระสูดตรบครับปลากระตรบครับหมดพลาดครับตรบครับนี่
อครับคอตัวกำลังงามๆครับปลาช่อนปลาช่อนขาวไทยไงครับอีกตัวหนึ่งครับผมโอ้ยหมากับมาหอนนี่อย่างกระดอกกระเดียแทะตรบครับตรบปลากระตรอบนี่ครับกำลังงามๆครับลุ่นตัวต่อไปครับผมโอ้ยหมาหอนนี่ยังกันน้อพี่น้องเลย ขนาดอยู่ในหนองก็ยังได้ยินอยู่ครับเสียงหมาแล้วก็ตรอบครับนี่โอ้ตัวนี้แมงแบบไงเลยครับนี่เอฟเลยปลาแนวใดเนาะเนี่ยเห็นบ่ชัดครับลองยิงเบิ่งล่ะครับปลาขาวไทยครับผมได้แล้วถืออยู่ครับเห็นคนล่างๆอยู่ไต่ใบใหม่ครับมาหลุนปลาขาวไทยครับนี่เลือกแท้นี่นี่ครับขาวไทยครับโอ้ยบังปลานี่อะไรบ่เนาะถือดูครับนี่ว่าแต่เสร็จยิ่งบ่ถือขาวไทยครับอยู่ในหลืบครับได้ที่เก้าแล้วครับ
ปลาขาววิไทยขาววิไทยครับรุ่นเดียวกันนะครับตัวนี้ปลากระตบน้ำตบครับกำลังงามๆนะครับโอ้ถอดยากเถอะตบครับปลากระตบครับพี่น้องมือนี้ก็ได้ไล่พอสมควรอยู่ครับนี่ต้นปลากระตบปลาขาววิไทยครับนี่ครับครับมือนี้ขอบคุณหลายๆครับติดตามคลิปตะไช่หาปลามาเรื่อยๆครับขอบคุณทุกท่านทุกแรงใจทุกคอมเมนต์เนาะครับที่มาให้กำลังใจตาใช่มวลดีครับขอบคุณหลายๆเด้อครับวันนี้ครับสวัสดีครับ